สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องแผนลวงบ่วงมารยาทางช่อง 7 HD ละครแนวโรแมนติกแอคชั่นจากบทประพันธ์ของอุมาริกาผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอเป็นเรื่องราวของนีนารานางร้ายสาวสุดเซ็กซี่ที่กำลังตกเป็นจำเลยสังคมว่าเธออยู่เบื้องหลังการหุ้มหายของหมอปัตตภีศัลยแพทย์ความงามชื่อดังเจ้าของคลินิกอมฤตาที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นเวลากว่าเดือนกว่าแล้วนี่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าต้องการทุบคลินิกมาเป็นของตัวเองแถมเธอยังถูกบุคคลลึกลับส่งข้อความขู่ลอบทำร้ายและบุกรื้อบ้านของเธออย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแต่ในความโชคร้ายที่ถาโถมเธอยังมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นนั่นคือเธอได้เจอกับกันหรือนะกันผู้ชายที่เธอเคยตกหลุมรักแม้เวลาจะผ่านไปแล้ว3 ปีแต่นี่ก็ยังไม่เคยลืมนะกันเขาโผล่เข้ามาช่วยเหลือเธอในวันที่เธอถูกคนร้ายไล่ยิงอย่างเหมาะเจาะจนนี่อดคิดไม่ได้ว่าทั้งหมดอาจเป็นแผนของนะกันที่ต้องการจะกลับเข้ามาในชีวิตของเธอพอตอนนี้เธอสวยและมีชื่อเสียงขึ้นมากแล้วนี่ไม่เคยรู้มาก่อนว่านากันเป็นร้อยตำรวจเอกนากันเธอรู้แค่เพียงว่าเขาเป็นชาวสวนธรรมดาแต่เธอก็ตกหลุมรักเขาและตัดสินใจสารภาพรักแต่นากันเพิ่งอกหักจากซิรินที่ทิ้งเขาไปแต่งงานกับจักรวาลมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจใหญ่นากันไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับใครเขาเลยปฏิเสธความรักของนี่และเมื่อได้เจอกันอีกครั้งนี่จึงขอให้นากันมาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้เธอนอกจากที่เธอจะกลัวคนร้ายกลับเข้ามาฆ่าเอาชีวิตเธอแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือนี่ต้องการเอาชนะนากันที่เคยสบประมาทความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาในอดีตเธอต้องการให้นากันกลับมาหลงรักเธอให้ได้ปัจจุบันนากันทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิเศษให้กับหน่วยงานสืบสวนคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศนากันได้รับมอบหมายให้ตามสืบคดีเพชรเถื่อนของติโต้หรือฉายาพ่อค้าปีศาจในหน้าค้าอาวุธรายใหญ่ของโลกโดยมีอารยาเป็นหัวหน้าหน่วยและมีปกฉัตรกับบัวบูชาที่มาทำงานร่วมทีมเฉพาะกิจครั้งนี้ด้วยแต่ปัญหาก็คือไม่มีใครรู้ว่าติโต้ตัวจริงเป็นใครหน้าตาอย่างไรเพศชายหรือหญิงอายุเท่าไหร่ทุกอย่างเกี่ยวกับติโต้เป็นปริศนาหมดพอติโต้สั่งงานผ่านเกริกบาวนิงลูกน้องคนสนิทและพอลมือปืนลูกน้องอีกคนซึ่งทั้งคู่ก็ไม่เคยเห็นหน้าติโต้เช่นกันเหตุการณ์คนร้ายรอบยิงนี่ครั้งล่าสุดบัวบูชาสามารถจับภาพและยืนยันตัวตนคนร้ายได้ว่าคือเกลิกนั่นเองอารยาเชื่อว่านี่มีสิ่งของบางอย่างที่ติโต้ต้องการและเกลิกจะต้องกลับมาทวงสิ่งนั้นคืนอย่างแน่นอนหากเฝ้าติดตามนี่เอาไว้ก็จะมีโอกาสเข้าถึงตัวเกลิกที่เป็นกุญแจนำไปสู่ตัวการใหญ่ของติโต้ได้และนากันคือคนที่ต้องเฝ้าติดตามนี่ทีแรกนากันไม่อยากเป็นบอดี้การ์ดให้กับนี่จนกระทั่งนากันสะกดรอยตามเธอจนพบว่านี่นัดเจอกับหมอปัตตภีเพื่อสอบถามถึงเรื่องราววุ่นวายที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่ทันจะรู้เรื่องจากหมอปัตตภีคนร้ายก็บุกเข้ามาเสียก่อนนากันซักนี่จนรู้ว่าหมอปัตตภีเคยเอาหินผลึกสีขาวให้นี่ไว้โดยปะปนไว้กับหินสีที่เธอซื้อมาจากเนปาลนากันรู้ทันทีว่าหินที่ว่านั้นเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเพชรดิบของติโต้แต่นี่กลับไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับหินนั้นเลยจำไม่ได้ว่าเก็บเอาไว้ที่ไหนหรือให้ใครไปหรือยังนากันต้องยอมเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับนี่เพื่อเฝ้ารอจังหวะที่คนของติโต้จะปรากฏตัวออกมาทวงเพชรคืนและเพื่อกระตุ้นเตือนให้นี่จำให้ได้ว่าเธอเอาเพชรดิบไปเก็บไว้ที่ไหนโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1ธันวาสุริยจักรรับบทเป็นกันหรือร้อยตำรวจเอกนากันตำรวจหน่วยงานสืบสวนคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศสุดเท่เขามีเหตุจำเป็นที่ต้องปลอมตัวมาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับนี่คนที่2พิงค์พลอยประภาวดีรับบทเป็นนี่หรือนีนารา
นางร้ายสาวสุดเซ็กซี่ที่มีความมั่นใจในความสวยของตัวเองเป็นอย่างมากเธอตกหลุมรักในการและเคยสารภาพรักกับเขาแต่กลับถูกเขาปฏิเสธเธอจึงต้องการเอาชนะในการโดยการทำให้เขาตกหลุมรักเธอให้ได้คนที่ 3 บอสชนการรับบทเป็นปกฉาดตำรวจหนุ่มอารมณ์ดีแต่เวลาเอาจริงเอาจังก็ไม่แพ้ใครและคนที่ 4 เจด้าสรัญญารับบทเป็นบัวบูชาเธอทำงานร่วมกับนักการและปกฉาดตำรวจสาวสุดฉลาดผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีเรื่องราววุ่นๆของนางร้ายสุดแซ่บและบอดี้การ์ดจำเป็นจึงได้เริ่มต้นขึ้นติดตามชมกันได้ในละครเรื่องแผนลวงบ่วงมารยาทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 20:40 นาทีทางช่อง 7 HD ออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ 26 มีนาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือก็ติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกว่าจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย